ทำอย่างไรเมื่อนั่งสมาธิจิตจะรวมอยู่ที่คำภาวนาพุทโธจิตมันฟุ้งซ่านคิดอะไร108อยากจะขอคำแนะนำจากหลวงพ่อท่านช่วยพิจารณาแนะนำเพราะไม่ได้ปฏิบัติบ่อยเมื่อจิตฟุ้งซ่านก็เกิดความเบื่อหน่ายเรื่องทางบ้านจะต้องทำให้เกิดปัญหาไม่มีปัญหาข้อเดียวลักษณะความฟุ้งซ่านในการทำสมาธิของเราแต่ส่วนใหญ่ก็ฟุ้งซ่านนั่นแหละแต่สำหรับความฟุ้งซ่านทั้งหมดนั้นเราอาจจะไม่เข้าใจว่าความฟุ้งซ่านเป็นอะไรแต่เป็นเพียงว่าเรานั่งนึกคำบริกรรมไปนึกคำบริกรรมไปอาจจะมีความคิดต่างๆแทรกเข้ามาทำให้คิดโน้นคิดนี่ไปเรื่อยๆไอ้คนที่ไม่เข้าใจว่าฟุ้งซ่านความคิดอย่างนี้ท่านก็เป็นฟุ้งซ่านไปเสียแต่ที่จริงความคิดอย่างนี้อาจจะเป็นปัญญาเราก็ได้ไม่ใช่ความฟุ้งซ่านเลยนี่เราไม่เข้าใจว่าความฟุ้งซ่านกับปัญญานะมันแฝงกันในนิดเดียวเท่านั้นใกล้กันนิดเดียวเพราะนิสัยของคนเรามันคิดไปเนี่ยเพราะอะไรเพราะนิสัยของคนเราคนนั้นเป็นนิสัยปัญญาธิกะทำอะไรลงไปมันชอบคิดชอบนึกชอบตึกชอบตรองคือไม่ชอบความสงบในสมาธิมันชอบคิดบ่อยๆนั่นคือว่าลักษณะผู้มีนิสัยทางปัญญาเราจะไปเหมาว่าตัวเองเป็นความฟุ้งซ่านไม่ได้ไอ้ความฟุ้งซ่านจริงๆมันก็มีแต่ลักษณะความฟุ้งซ่านมันมีเราจะรู้จักอย่างไรว่าอันนี้เป็นฟุ้งซ่านให้เราสังเกตดูตัวเองว่าถ้ามันฟุ้งซ่านขึ้นมาขนาดนั้นจิตเราจะเกิดความรำคาญจำตัวนี้ให้ได้มันต่างกันถ้าเรื่องปัญญาไม่เกิดความรำคาญมีแต่ยินดีที่จะคิดพิจารณาธรรมะโดยตลอดนี่คือปัญญาถ้ามันคิดขึ้นมาบางสิ่งคือฟุ้งซ่านมันรำคาญใจตัวเองหงุดหงิดตัวเองขึ้นมาคือคิดไปไม่มีเรื่องมีราวคิดไปไม่มีหน้ามีหลังอันนั้นคือจิตฟุ้งซ่านอันนี้มันบอกยากหน่อยเพราะผู้ถามกับผู้ตอบเนี่ยอาจจะเป็นคนละเรื่องกันแต่สำหรับผู้ตอบนี่นะถ้าเรานั่งภาวนาไปก่อนจะนั่งภาวนาไประยะ5 นาทีเนี่ยเราต้องให้รู้จักว่าใจเราเนี่ยมันชอบคิดไหมหรือมันชอบสงบไหมถ้าเรานึกกำหนดตัวใจตัวเองว่าในช่วงนี้อารมณ์ของใจอะไรบ้างที่ทำให้เราคิดมีไหมถ้าว่าใจเราไม่มีอารมณ์อะไรให้เราคิดเราก็นึกคำบริกรรมต่อไปพุทโธต่อไปเต็มที่แต่ถ้าว่าพี่นานึกคำบริกรรมไปนิดหนึ่งแต่ก็ยังพยายามจะมีอะไรแทรกขึ้นมาให้เราคิดให้ได้พยายามฝืนดูก่อนว่าสัก 2-3 ครั้งยังเสียงคิดอยู่อยากคิดอยู่อย่างนี้เราต้องหยุดคำบริกรรมหยุดคำบริกรรมเพื่ออะไรเพื่อมาคิดไข้ควรเพราะใจเราชอบคิดไข้ควรอะไรไข้ควรตามหลักเหตุผลตามหลักเราจะทำที่เราพิจารณาไปแล้วเรื่องความทุกข์ต่างๆมาพิจารณาให้หมดนี่คือว่าเราจะภาวนาต้องรู้จักวิถีทางของจิตตัวเองเมื่อใจเราชอบคิดก็ต้องคิดใจเราชอบนิ่งก็ต้องนึกคำบริกรรมต่อไปนั่นคือคนฉลาดในการภาวนาปฏิบัติไม่ฝืนธรรมชาติของใจตัวเองถ้าว่าเรามีความคิดมากเกินไปโดยไม่มีขอบเขตไม่มีสาระอะไรเลยอย่างเนี้ยขณะเรานั่งไปคิดเรื่อยเปื่อยไปไม่มีเหตุผลอะไรเลยทีหลังต้องเตรียมตัวใหม่ครั้งนี้ยอมผิดได้ก่อนว่าเราไม่ได้เตรียมตัวไว้ถ้าเราเตรียมตัวทีหลังนะวันพรุ่งนี้ก็ดีวันมะรืนก็ดีหรือเดือนหน้าก็ดีเราชอบคิดอย่างนี้บ่อยๆเราพยายามมาฝึกความคิดตัวเองไว้ก่อนจะนั่งสมาธิคือฝึกคิดอย่างไรฝึกคิดในเรื่องความเป็นจริงของสัจธรรมคิดตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับทั้งปอดทั้งเปิดคิดอยู่ในนี้มันชำนาญในสังขารร่างกายตัวเองเนี่ยคิดลงสู่จะรักให้ได้ทุกครั้งไปคิดบ่อยๆจนเกิดความชำนาญเมื่อเรามีความชำนาญในการคิดแล้วอย่างนี้ถ้าเราไปทำสมาธิเมื่ออาการจะเกิดความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็เอาเรื่องเก่าที่เราคิดไปแล้วคิดแทนตัวไปเลยคิดลงสู่จะรักไปเลยเป็นของโสโครกก็คิดไปมันมีอะไรเป็นตัวตนของเราก็คิดไป
นี่คือว่าความคิดลบล้างความคิดกันเองแทนที่มันจะไปเป็นฟุ้งซ่านแต่เรามาเอามาเป็นปัญญานี่ความฉลาดของนักปฏิบัติเพื่อเอาความคิดลบล้างความคิดกันเอง